กี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เรามาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่นะคะ อำเภอแม่ริม ใช่ค่ะเราอยู่ที่น้ำตกแม่สา เดี๋ยวเราจะจอดรถนอนกันหลับคนละตื่นเนี่ยกินเวรธรรมชาติเครื่องดับแล้ว ดีไหมรถครับ ประหยัดน้ำมัน น้ำมันเนี่ยสุดยอดเลย เก็บนะคะ อันนี้คือเก็บแล้วเวลาเปิดยากมาก เป็นนิดเดียวจริงๆอะไรเนี่ย ต้องกัดกันเลย เราจะเข้าไปดูน้ำตก นะคะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันเลยนะคะ ลงจากรถเลยค่ะดูน้ำตกแม่สาสิ สวัสดีครับโอ้ สี่ค่ะ เด็กหนึ่งคน 3 คนนะคนโตนะครับ90 บาทครับ หน้าที่เล่นได้ไหมมันไม่ได้อะ ได้ครับได้วันนี้เล่นได้ครับตอน10 บาทแป๊บรอบัตรครับผมต้อง ต้องมีบัตรด้วย โอ้ย ไว้ท่อค่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับผ ข ม อบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็น รับรถที่3นะครับ เอ๋อะไร พ่อดีๆค่ะ เก็บกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมากิน โอ้ยทางชันนะคะ ลงเขาลงเขาลงเขาล ระ ง วัง เขา เขา ลงเขาลงเขาลง โอ้ เขา อันตราย นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดถ้าหากว่าเดี๋ยวเราเที่ยวเสร็จตรงนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนะคะ แล้วก็ไปเอาชุดที่โรงแรมนะคะ ก่อนที่จะเอาชุดที่โรงแรมเนี่ยเราจะเปิดคลิปก่อนเอาชุดนะคะ แล้วก็มาที่นี่นะคะ มาเล่นน้ำนะคะ คนเยอะเลยบอกเขาเนี่ย มาก มันเอาขึ้นรถขึ้นไม่ได้เหรอคะ ได้ถึงตังค์ถึงตังค์ อาร์ตเก็บตังค์ก่อนสิลูก โอเค ใคร นะคะ โทรมาคะ เที่ยว เราก็จะขึ้นไปแล้วนะคะบนภูเขาอีกรอบนึง รับเลยเดี๋ยวเขาเป็นไร เป็นไรหรอก เป็นนิ้วป่ะผ่าตัดไหน ขวามือเป็นอะไรคะ ซ้อมตัวเป็นทางออก ทางออกเป็นน้ำตก เราไปดูน้ำตกกันเลยค่ะ เรียน โอ้ตอนนี้มีรถโรงเรียนด้วยเขามาทำอะไรอ่ะ โรงเรียนของหนู งั้นเดี๋ยวไปถึง อุ้ยเห็นน้ำตกไหม ไปถึงค่อย อุ้ย ค่อย เปิด ถ่า ค ย ลิป ทีนึง น่ากลัวไหม โอเค ค่ะ ไม่เล่นแน่ๆ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่นี่นะคะน้ำตกแล้วนะคะนี่นะคะจากแชนแนลที่แล้วเรากำลังอยู่บนรถอยู่เลยนะคะ ตามไปค่ะ ตามมาเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกสีเสื้อ ไปกันเลย เราจะพาขึ้นชั้น3แล้วตรงเนี้ยมันชั้น2เป็นชั้น2ของน้ำตกแม่สา ชั้น3นู่นอยู่บนนั้นเองดูสิน้ำตกอยู่ฝั่งนี้นะคะน้ำตกชั้น ช่วง 3 นี้เขาไม่ค่อยลงเล่นกันนะคะ เพราะว่าเรามามีช่วง หน้าหนาว เราต้องไม่ลงไม่เล่นนะคะ จริงๆเล่นได้ แต่ว่าเราเพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็ไม่ได้เอาชุดมาด้วย นะคะ เราก็เลยวันนี้ไม่เล่นไม่ลงน้ำนะคะ พามาดูเฉย